ทียบกับแบบที่อื่นเนี่ยลงทุนมหาศาลขณะนี้เราอยู่ที่ประเทศมอสโกแล้วก็อยู่ที่ Max MAKS ซึ่งเป็น Official Air Show ของทางรัสเซียสังเกตนะครับว่าข้างหลังเรานี่ Airbus จ่ายค่า Sponsorship สูงมากเพราะเอาเครื่องบินมาไว้อยู่ข้างหน้าเลย A350 ซึ่งเป็นเครื่องบินที่เป็น Composite ตอนนี้การบินไทยก็มีสายการบินนี้แล้วก็สิงคโปร์แอร์ไลน์ใช้ลำนี้ที่บินไกลที่สุดในโลกตั้งแต่สิงคโปร์ยันไปถึงนิวยอร์กได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคู่แข่งโดยตรงที่ Airbus สร้างขึ้นมาแข่งกับ787 และ Dreamliners วันนี้จะมาดูทั่วไปนะครับจะมีสายการบินของรัสเซียเยอะด้วยเหมือนกันเราจะไปดูแล้วก็จะเจอเขาด้วยแล้วก็จะไปเจอบริษัทที่ทำเฮลิคอปเตอร์ซึ่งเขาอยากให้ผมมาดูมากเลยเดี๋ยวจะมาดูซิว่าเฮลิคอปเตอร์เขาเป็นไงเผื่อจะไปใช้ที่เมืองไทยได้เขาจะมี acrobatic show นะครับเครื่องบินนี่ดูสิมาแล้วเดี๋ยวเขาจะมีโชว์เนี่ยเครื่องบินถ้าดูสังเกตนะก็จะมีแตกเป็นฝูงสวยๆอะไรประมาณนี้ดูแล้วเนี่ยบินอยู่เลยนะครับ acrobatic show นะครับนี่คือ air show เขาจะมีแบบนี้ซึ่งมันก็จะทำให้แบบทุกคนตื่นเต้นไม่งั้นมันก็ไม่รู้ดูเครื่องบินใช่ไหมเครื่องบินรบสมัย 1942 จะเป็นอย่างนี้เยอะเพราะว่าถ้าไปพูดถึงอเมริกันกับพวก British ก็จะมีดีไซน์คล้ายๆกัน 1942 สงครามโลกครั้งที่ 2 Second World War คู่แข่ง Airbus 737 ใช้ 211 ที่นั่ง Wide Body Field นะครับแต่ว่ามันเป็น Narrow Body แล้วก็ทางนี้เขากำลังขาย Kazakh Air ไปแล้วก็ Aeroflot ด้วยแล้วก็ Kazakh Air กำลังจะบินมาประเทศไทยThis is style ของการขับเนี่ยจะเป็นแบบ fly by wire ของเขาใช้joystick แล้วก็ control ก็เป็น electronic control หมดเลยพวกนี้จะเป็นเรียกว่า nav นะครับไอ้พวกนี้คือ autopilots here มันจะมี VNAV คือ vertical นะครับแล้วก็จะมีความสูงความตั้งทุกอย่างตั้งนี่เหมือนออกจาก autopilotนี่เขาเรียกว่าโดรนครับโดรนของจริงไม่ใช่ DJI นะอันนี้โดรนเขาโดรนสอดแนมรู้สึกข้างหลังนี่จะมีจรวดด้วยนะที่เขาใช้ที่อเมริกาอีกหน่อยนี่คนไม่ต้องขับเครื่องบินเจ็ตสู้กันแล้วขับไปพวกนี้ยิงกันเพราะฉะนั้นเองเป็นอนาคตของสงครามสอดแนมและทำลายตัวอย่างอเมริกาก็มีที่ก็มีพร้อมแล้วอะพวกเราขับ DJI ไม่มีอะไรหรอก
ไม่ได้อยู่แอร์ไลน์นะแต่นั่งดูเครื่องบินอยู่เนี่ยก็ตื่นเต้นดีคือได้กลับมาดูแอร์โชว์ใหม่อีกทีหนึงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาจะดิสเพลย์ให้ดูว่าจะมีโชว์ให้ดูซึ่งถ้าดูข้างหลังตอนนี้เครื่องบินก็ตัดหน้ากันอยู่เนี่ยต้องดูนี้โอ้แม่ like a battle ได้ยินงี้โอเคนะแต่สมมุติเราอยู่ระหว่างสงครามเห็นงี้ได้ยินเสียงงี้น่ากลัวอันนี้เป็นโชว์แอร์โชว์เนี่ยมันจะเป็นที่เขาโปรโมท aviation ในประเทศเขานะครับก็ที่ใหญ่จริงๆเนี่ยในโลกนี้ก็มีอยู่ไม่กี่ที่หรอกมีที่อังกฤษมีที่ฟานเบอร์แล้วก็จะมีของที่ฝรั่งเศสแล้วก็จะมีที่สิงคโปร์ก็ใหญ่มากแล้วก็เมื่อก่อนมันจะเป็นสิงคโปร์ที่นึงแล้วก็ฮ่องกงสลับกันทีนี้ฮ่องกงไม่ค่อยมีละแต่สิงคโปร์มีแล้วมันใหญ่แล้วก็ที่รัสเซียก็จะมีที่นี่ที่ Max เนี่ยมันจะมีทุก2 ปีก็จะจัดอยู่ที่มอสโกแล้วก็จะมีอีกที่นึงก็มีที่ดูไบแอร์โชว์แต่ได้ข่าวว่าในปี 2-3 ประเทศไทยก็จะมีแอร์โชว์เหมือนกันก็อยากจะมีก็ไม่รู้ทำไมนะเราไม่มีผลิตเลยแต่ว่าก็เป็นศูนย์แห่งท่องเที่ยวมั้งที่อุตภาวในปี 2-3เขาอยากในแอร์โชว์ที่ประเทศไทยที่รัสเซียนี่มันอาจจะเล็กกว่าเพราะว่ามันหนักไปทางสายการบินของรัสเซียแต่ถ้าเป็นของเอเชียเนี่ยที่สิงคโปร์เนี่ยมันมาจากทั้งโบอิงมาทุกแอร์บัสแข่งขันกันมากเครื่องบินนี่เต็มหมดเลยแล้วก็จะมีพวก private jet ที่มี737ที่มีเตียงนอนมีเริ่มเลยคนจะเยอะมากจากเอเชียก็สิงคโปร์ที่นี่ก็ถือว่าโอเคสนุกดีเพลินดีก็จะมีเนี่ยเครื่องบินไปบินมาเวียนหัวอยู่แถวนี้วันนี้เราจะได้ดูซูโคยโชว์อีกตัวนึงคือ MC ซึ่งเป็นบริษัทที่มันรวมกันเป็น United Airlines United Communication คือเอาพวก Airlines ของรัสเซียมารวมกันเป็นบริษัทเดียวเดี๋ยวจะได้ดูเนี่ยเขาก็จะโชว์ให้เห็นเลยเนี่ยว่าเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวดูเวลาเขาบินก็เหมือนกับ Airbus บินเมื่อกี้นี้ที่เห็นไปนะครับก็จะผัดโผนสำหรับ commercial jet นิดหน่อยแต่ไม่มีคนอยู่ในนั้นนะส่วนใหญ่น้ำหนักก็จะใส่เวทด้วยของน้ำให้เหมือนกับมีคนจริงๆแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ลำนี้ซูโคยนี่จะผัดโผนขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคисследовательских полетах на высотном самолете М-55 геофизика.